God loves the sound of a heart that's hungry for Him. พระเจ้ารักเสียงหัวใจที่หิวกระหายพระองค์ He loves to hear us tell Him that we're thirsty for Him. พระองค์รักที่จะได้ยินเราบอกพระองค์ว่าเราหิวกระหายพระองค์ He enjoys it when He sees we are willing to be inconvenienced. พระองค์ชอบที่จะเห็นเราเต็มใจที่จะไม่สะดวก To show Him our hunger. เพื่อให้พระองค์เห็นความหิวของเรา Because of the love we have for Him in our heart, เพราะว่าความรักที่เรามีต่อพระองค์ในใจของเรา you set your alarm clock for 3 in the morning. เราก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้สำหรับพระองค์ในตอนเช้า 3 o'clock in the morning. ตีสาม Not to get up and ask Him for anything. ไม่ใช่ลุกมาทูลขออะไร Just to get up in the middle of the night to tell Him how hungry we are for Him. แต่ว่าตื่นมากลางดึกเพื่อบอกพระองค์ว่าเราหิวพระองค์ขนาดไหน Or there's a really good movie on. หรือว่ามีหนังดีๆสักเรื่องหนึ่ง On the TV. ในทีวี It would be so good to watch it. ก็คงจะดีที่ And จะ it's okay to do that. แล้วก็ทำได้ But no อาจารย์ you use World Cup World Cup. ตื่นมาตีสามดูฟุตบอล ยกเว้นบราซิลนะไม่ดูเลยครับ But we use the freedom of choice that God has given us. เราได้ใช้เสรีภาพในการเลือกที่พระเจ้าให้กับเรา And we step away from that แล้วเราถอยออกมา to use some time to tell God how hungry we are for Him. เพื่อที่เราจะใช้เวลาของเราบอกพระองค์ว่าเราหิวกระหายพระองค์ That's not religion. นี่ไม่ใช่ศาสนา This is love. นี่เป็นความรัก That's hungry for God. ที่หิวพระเจ้า Yeah. Intimacy. สนิทสนม Hungry for God. หิวพระเจ้า One of the prayers of hunger is to tell Him how hungry we are to see more of His love. นะครับคำอธิษฐานหนึ่งถึงความหิวนี้ก็คือบอกว่าเราหิวขนาดไหนที่จะเห็นความรักของพระองค์มากขึ้น It's important to pour out our heart in love to God, right? จำเป็นที่เราจะต้องเทความรักในใจของเราให้กับพระเจ้า Is that important? สำคัญไหม Is that important? สำคัญไหม To pour out our heart ที่จะเทใจของเรา in love for Him, yes? เทความรักให้กับพระองค์ใช่ไหม But we can't do that unless we first see how He loves us. แต่เราทำไม่ได้เว้นแต่เราเข้าใจหรือว่าเราเห็นว่าพระองค์ทรงรักเราก่อนอย่างไร So we are hungry to see more of His love. เพราะฉะนั้นเราหิวที่จะเห็นความรักของพระองค์ To มากขึ้น see the size of His love. ดูขนาดความรักของพระอ To งค์ see the beauty of His love. ดูความงดงามในความรักของพระองค์ Then our pouring of a heart of love becomes a response to His love. เพราะฉะนั้นการเทความรักจากใจของเรานั้นเป็นการตอบสนองต่อความรักของพระองค์ Tonight we're talking about love. คืนนี้เราพูดถึงความรัก We're going to go to a love story. เราจะพูดถึงนิยายรัก Romance. เรื่องหวานหวาน Would you mind reading Ephesians chapter 3, เอเฟซัสบทที่17 and 18. ข้อ17-18เอเฟซัสบทที่3ข้อ17-18เพื่อพระคริสต์จะทรงสถิตในใจของท่านทางความเชื่อเพื่อว่าเมื่อท่านได้วางรากลงมั่นคงในความรักแล้วท่านก็จะได้มีความสามารถอย่างรู้พร้อมกับธรรมิกชนทั้งหมดถึงความกว้างความยาวความสูงความลึกคือได้ทราบซึ้งในความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้เพื่อท่านจะได้รับความไพบูลย์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม That verse talks about roots in love. ที่นี่พูดถึง
being ราก rooted in ในความ love. รัก It talks about having a foundation พูดถึงมี that is love. รากฐานมั่นคงในความรัก Now, another verse in the Song of Songs, chapter 8, verse 5. ในเพลงโซโลมอนนะครับบทที่ 8 ข้อ 5เพลงโซโลมอนบทที่ 8 ข้อที่ 5 แม่คนนี้ที่ขึ้นมาจากถิ่นทุรกันดารอิงแอบแนบอยู่กับคู่รักคือใครที่ไหนหนอดิฉันได้ปลุกเธอเมื่อเธออยู่ใต้ต้นท้อที่นั่นแหละที่มารดาของเธอได้ปวดร้าวเพราะเธอที่ตรงนั้นแหละผู้ที่คลอดเธอได้เจ็บคัน Just that first section again about coming out of the wilderness, leaning on her lover. Would you read that again, please, Ajahn Sydney? แม่คนนี้ที่ขึ้นมาจากถิ่นทุรกันดารอิงแอบแนบมากับคู่รักคือใครที่ไหนหนอ When you think of a desert, what do you think of? เมื่อเราคิดถึงถิ่นทุรกันดารคุณคิดถึงอะไร What do you see? เห็น When you อะไร think desert, what do you see? เมื่อคิดถึงทะเลทรายคุณคิดถึงอะไร Dryness. ความแห้งแล้ง What else? อะไรอีก Hot. ร้อน In the daytime, hot. In the nighttime, maybe very cold. ร้อนกลางวันกลางคืนอาจจะหนาวมาก What else? Oasis. Oh, that's a special desert. Oasis โดดเดี่ยว Aloneness. นะครับ Loneliness. นะครับโดดเดี่ยว Dry. แห้งแล้ง Lonely. โดดเดี่ยว Empty. ว่างเปล่า Do you think it's possible to believe that God is love คุณคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่จะเชื่อว่าพระเจ้าเป็นความรัก to believe that He loves you, เชื่อว่าพระองค์ทรงรักคุณ but find that you're still in a spiritual desert? แต่พบว่าตัวเองยังอยู่ในทะเลทรายฝ่ายวิญญาณ Inside, empty, ข้างในว่างเปล่า lonely, โดดเดี่ยว spiritually dry, แห้งฝ่ายวิญญาณ but you believe that God is love. แต่คุณเชื่อว่าพระเจ้าเป็นความรัก Is it possible? เป็นไปได้ไหม We're going to look at a love story, the Song of Songs. เราจะดูนิยายรักนะครับในเพลงโซโลมอน It's a real love story. It happened. เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น Real people คนจริง that lived just the other day, 3,000 years ago. เรื่องที่เกิดขึ้นไม่กี่วันที่แล้ว 3,000 ปีที่แล้ว The man we will call the groom, his name was King Solomon. ผู้ชายคนนี้เราจะเรียกว่าเจ้าบ่าวนะครับคือกษัตริย์โซโลมอน The woman we'll call the bride. ผู้หญิงเราจะเรียกว่าเจ้าสาว We don't know what her name is. ไม่รู้ชื่ออะไร Doesn't say. ไม่ได้บอก Why did God put this love story in the Bible? ทำไมพระเจ้าเอาเรื่องรักนี้ใส่ไว้ในพระคัมภีร์ Because it's a parable that shows us something about the love between the groom Jesus Christ and his bride the church. เพราะว่าเป็นอุปมาที่ให้เราเห็นถึงความรักระหว่างเจ้าบ่าวคือพระเยซูและเจ้าสาวคือคริสตจักร Do you know that you are the bride of Jesus? รู้ไหมว่าคุณเป็นเจ้าสาวของพระเยซู You know that? Men, do you know that you are the bride of Jesus? ผู้ชายรู้ไหมว่าคุณเป็นเจ้าสาวของพระเยซู Can you accept that? รับได้ไหม วงเล็บ When we talk about warfare, เมื่อเราพูดถึงสงคราม being a warrior in the spirit, เป็นนักรบฝ่ายวิญญาณ the men catch that very easily.
ผู้ชายนี่เข้าใจได้ง่าย Women have to work a bit harder at it. ผู้หญิงก็ต้องพยายามหน่อยที่จะเข้าใจ When you talk about romance, เมื่อพูดถึงเรื่องรัก women catch it very easily. ผู้หญิงเข้าใจง่าย The men have to work a little bit harder at it. ผู้ชายก็ต้องพยายามเข้าใจ Men, you have to learn how to pour out your heart of love to Jesus. ผู้ชายคุณต้องเรียนที่จะเทความรักออกมาให้ Just พระเย like ซู women have to learn how to be a warrior, เช่นเดียวกับที่ผู้หญิงต้องเรียนที่จะเป็นนักรบ men, you have to learn how to be the bride of Jesus. ผู้ชายต้องเรียนที่จะเป็นเจ้าสาวของพระเยซู Men, God wants to break our hearts. ผู้ชายพระเจ้าอยากทำให้หัวใจของเราแตกส He ลาย wants us to weep, ต้องการให้เราร้องไห้ not because of pain, ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด not because of sorrow, ไม่ใช่เพราะความทุกข์ but to weep because of love for Him. แต่ว่าร้องไห้เพราะความรักต่อพระองค์ Will you let Him do that in your heart? จะให้พระองค์ทำอย่างนี้ในใจคุณไหม So God put the story into the Bible เพราะฉะนั้นพระเจ้าเอาเรื่องนี้ไว้ในพระคัมภีร์ to show us something important about the love relationship between Jesus the groom and the church, His bride. เพื่อที่จะให้เราเห็นถึงความสำคัญระหว่างเจ้าบ่าวพระเยซูและเจ้าสาวคือคริสตจักร And if that book was not in the Bible, ถ้าหนังสือเล่มนี้ไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์ we'd miss that. เราก็จะไม่เข้าใจสิ่งนี้ Important to see what God is saying to us through the story of love. สำคัญที่เราจะต้องเข้าใจถึงสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราผ่านเรื่องรักนี้ Now in the story, the bride really loves the groom. ในเรื่องนี้นะครับเจ้าสาวรักเจ้าบ่าวมากจริง She really loves him. ๆรักเขามากจริง In fact, in chapter 2 verse 5 she says she is lovesick. ๆนะครับในบทที่2ข้อ5บอกว่าป่วยเป็นโรครักไข้ใจเคยเป็น ขอบคุณ ใช่ไหม ขอบคุณครับโตโต้ขอบคุณครับ Do you know about this? Oh, where are the parents? Or is it both of you? Ladies, have you been lovesick? ผู้หญิงเป็นไข้ใจบ้างไหม When you wake up, you think about him. พอตื่นขึ้นมาก็คิดถึงเขา You go to sleep thinking about him. เข้านอนก็คิดถึงเขา In the night, you dream about him. กลางคืนก็ฝันถึงเขา Wherever you go, he's in your thoughts. ไม่ว่าคุณไปไหนก็เขาอยู่ในความคิดของคุณ You want to see him. คุณอยากจะเจอเขา You want to hear his voice. อยากได้ยินเสียงเขา You can't eat properly. กินไม่ได้ You're lovesick. เป็นไข้ใจ She was lovesick. เธอป่วย She sings a song to him. เธอร้องเพลงให้กับเขา It's only 4 verses long. มี4ข้อเท่านั้น One of the songs. It's just one of the songs that เป็น she sings. เป็นหนึ่งในเพลงที่เธอ In ร้อง 4 verses, she says 4 times, ในข้อเดียวพูดถึง4 ครั้ง This is the one my heart loves. นี่คือผู้ที่ใจของ This ฉัน is ป the รารถ one นา my heart loves. นี่คือผู้ที่ใจของฉันปรารถ 4 นา times. 4 ครั้ง She loves him. เธอรักเขา The groom loves her as well. เจ้าบ่าวก็รักคือเหมือนกัน When it's visiting time, เมื่อถึงเวลามาเจอกัน he doesn't walk to her house. เขาไม่ได้เดินไปบ้านเธอ He doesn't run to her house. ไม่ได้วิ่งไปที่บ้านเธอ She says he comes like a gazelle, like a deer. มาเหมือนกับกวาง You've seen a deer jumping, เห็นกวางกระโดดไหม leaping to her house. กระโดดไปบ้านเธอ He's in a hurry. รีบ Nothing will stop him. ไม่มีอะไรหยุดเขาได้ He wants to see her. เขาอยากพบเธอ He calls her in love language. เรียกเธอด้วยภาษาพระ That's why we never find out what her name is. นี่เป็นเหตุที่เราไม่เจอชื่อของเธอ He calls her other things. เรียกด้วยชื่ออื่น Darling, ที่รัก my dove.
อ่าแปลว่านกพิราบไหมในพระคัมภีร์บางทีแปลนกพิราบบางทีแปลนกเขาเนาะ depends who translate it in the Bible Okay. Whatever you use with your wife, just yeah, you know I call her Ducky ducky. That's quacking good. My beautiful one, ผู้งดงามของฉัน flawless one. ผู้ไม่มีตำหนิ That's what he calls her. เขาเรียกเธออย่างนี้ He can't stop looking at her. ไม่สามารถหยุดมองเธอ She wears a veil. เธอสวมผ้าคลุมหน้า He says, show me your face. เขาบอกเปิดหน้าหน่อย I want to see your beauty. อยากจะเห็นความงดงามของเธอ Listen, he says this, listen. เขาพูดอย่างนี้ One glance from your eyes makes my heart beat faster. นะครับเธอชำเลืองครั้งเดียวทำให้หัวใจเต้นแรง He says, I want to hear your voice. อยากจะได้ยินเสียงเธอ Your lips are like honey. ลิ้มฝีปากของเธอเหมือนน้ำผึ้ง When you speak, it's sweet. เวลาพูดนี้มันหวาน I love to be with you ฉันอยากจะอยู่กับเธอ because you smell so good. เพราะว่าหอม He says, you're like a garden full of different perfumes. นะครับคุณเหมือนกับสวนที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมต่าง Sounds like a great love story, eh? ๆ ฟังเหมือนกับเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ Is that a good love story? ฟังดีไหม It sounds like a perfect love story, เหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่สมบูรณ์แบบ but it's not. แต่ไม่ใช่ There's a problem. มีปัญหา Deep inside, she has a fear that he will reject her. ลึกๆนั้นเธอรู้สึกว่ากลัวว่าเขาจะปฏิเสธเธอ There's a reason for that. There's a big reason for that and a little reason for that. มีเหตุผลใหญ่และเหตุผลเล็ก We're สำหรับ not สิ่ง going to นี้ go into the big reason. It gets complicated. เราจะไม่เข้าไปเรื่องปัญหาใหญ่มันซับซ้อน She wonders, is this going to last? เธอสงสัยว่ามันจะอยู่ถาวรไหม Will he change his mind? เขาจะเปลี่ยนใจไหม Is there going to be a wedding? จะมีการแต่งงานไหม She has this doubt, เขาสงสัย this fear. ความกลัว Now, the little reason, is เหตุผลเล็กๆนี้ has got to do with her appearance. เกี่ยวข้องกับรูปร่างหน้าตาเธอ She says, when I was little, บอกว่าเมื่อฉันยังเล็ก my stepbrothers forced me to go into the vineyard ก็พี่บังคับให้ไปในสวนองุ่น go work in the vineyard in the hot sun. ไปทำงานในสวนขณะที่แดดจ้า It made me dark. ทำให้คล้ My skin is dark. ำผิวด Yes, he says I'm lovely. ำใช่เขาบอกว่าฉันน่า But รัก does he really mean that? แต่ว่าเขาหมายความอย่างนั้นจริงหรือเปล่า This city is full of beautiful women. เมืองนี้เต็มไปด้วยผู้หญิงสวย He is the king. เขาเป็นกษัตริย์ He can have any one of them. เขาสามารถเลือกคนไหนก็ได้ Why would he choose me? ทำไมเขาจะมาเลือกฉัน I'm dark. ฉันคล้ So she has this fear that he will reject her. ำเธอก็กลัวว่าจะถูกปฏิเสธ And it comes out in her dreams. แล้วก็มันปรากฏในความฝันของเธอ Do you know that what you fear will often appear in your dreams? รู้ไหมว่าสิ่งที่คุณกลัวมักจะไปเกิดในความฝันของคุณ So in chapter 3, the first 5 verses, she has a dream. เพราะฉะนั้นในบทที่5 ข้อแรกนั้นเธอฝัน In the dream, she's waiting for him to come to her. ในความฝันนั้นเธอคอยให้เขามาหาเธอ Let me just explain.
ผมจะอธิบาย The book of Song of Solomon has 3 sections ในหนังสือเพลงโซโลมอนมี3ช่วง because 3 ตอน the Jewish wedding had a betrothal like an engagement and then the wedding เพราะว่าในพิธีแต่งงานของยิวเนี่ยมี3ช่วงมีการมั่นแล้วก็มีพิธีแต่งงาน So the book has 3 sections betrothal wedding and after the wedding นะเพราะฉะนั้นหนังสือมี3ช่วงนะครับช่วงมั่นช่วงแต่งงานแล้วก็หลังจากแต่งงาน Do you remember when Jesus told a parable จำได้ไหมเมื่อพระเยซูเล่าอุปมา about when he returns เกี่ยวกับว่าเมื่อพระองค์เสด็จกลับมา and he said this he says be ready because you don't know when I'm coming พระองค์บอกว่าให้พร้อมเพราะไม่รู้ว่าเราจะกลับมา Then he told a story about 10 virgins with lamps 5 wise and 5 foolish virgins แล้วก็เล่าถึงหญิงพรหมจารี10 คน5 คนโง่5 คนฉลาด and they were waiting for the groom to come fetch the bride แล้วก็คอยเจ้าบ่าวที่จะมาหาเจ้าสาว and they didn't know when he would come แล้วก็ไม่รู้ว่าเจ้าบ่าวจะมาเมื่อไหร่ That's according to Jewish custom นี่เป็นธรรมเนียมยิว So in this dream that the bride is having in the Song of Solomon เพราะฉะนั้นในเพลงโซโลมอนในความฝันนี้ in this dream she's waiting for her to for the groom to come for her ในความฝันนี้เธอฝันคอยเจ้าบ่าวที่จะมา He will come and take her to the marriage house แล้วก็เขาจะมาแล้วพาเธอไปที่จัดงาน But แต่ง in the dream he doesn't come แต่ในความฝันนั้นเขาไม่ได้มา He doesn't come เขาไม่ได้มา So eventually she gets up and she goes into the street and she starts looking through the streets for the groom เพราะฉะนั้นในที่สุดเธอออกมาไปที่ถนนไปตามหาเจ้าบ่าว That's against custom อันนี้ผิดธรรมเนียม But in the dream she's doing it because she's driven by a fear that he will reject her แต่ว่าในความฝันเธอทำอย่างนั้นเพราะว่าความกลัวว่าจะถูกปฏิเสธนี้ทำให้เธอทำอย่างนั้น She looks through the streets and says to the watchman Have you seen him Have you seen him Have you seen him แล้วก็เธอก็ไปตามถนนแล้วไปถามคนยามถามว่าเห็นเขาไหมเห็นเขาไหมAnd finally she finds him in the dream แล้วในความฝันในที่สุดก็เจอเขา And she says I held on to him and would not let him go แล้วเธอบอกว่าก็ช่วยเขาไว้แล้วไม่ปล่อยเขาไป She held on to him partially in love and partially in fear that he would leave her ก็จับเขาไว้ส่วนหนึ่งเพราะความรักอีกส่วนหนึ่งเพราะความกลัว Can you see her fear coming out เราเห็นความกลัวของเธอปรากฏออกมา Does she love him Yes เธอรักเขาไหมใช่ But she has this inner fear แต่เธอมีความกลัวอยู่ภายใน Second dream ความฝันที่สอง It happens in chapter 5 and by this time they have married เกิดในบทที่5มาถึงตอนนี้เขาแต่งงานแล้ว She still has a fear of rejection even though they married เธอก็ยังกลัวถูกปฏิเสธแม้ว่าแต่งงานแล้ว Now in this dream ในความฝันนี้ he comes to where she is staying เขามาหาเธอในที่ที่เธออยู่ It's night time เป็นเวลากลางคืน He knocks on the door ก็เคาะประตู Open the door เปิดประตู My darling ที่รักของฉัน My dove My ducky I just ruined it, right? อาจารย์ผมทำเหมือนอาจารย์ไม่ได้ ยังมีผมอยู่ พัก5 นาทีดีไหม So where was I So yes Ducky So he calls He's calling my darling my dove my no, let's leave that one out my flawless one He's calling to her เขาร้องเรียกเธอที่รักของฉัน
He's calling. He ก็ says, ร้องเรียก he says, open the door. เขาบอกว่าเปิดประตู You know what she says? รู้ไหมเธอพูดว่ายังไง How can I open the door? เปิดประตูได้ยังไง I've already changed. I've got my pajamas on. เสื้อผ้าเปลี่ยนแล้วใส่ชุดนอนแล้วเปิดประตูได้ยังไง I've washed my feet. ล้างเท้าแล้ว I'm in bed. I'm in bed. ขึ้นนอนแล้ว How can I go and open the door for you now? จะไปเปิดประตูให้เธอได้ยังไง Not like this. ไม่ใช่แต่งอย่างนี้ You see the fear coming through again? เห็นความกลัวออกมาอีกไหม Then he tries to open the door himself. เขาก็เลยพยายามเปิดประตูเอง He puts his hand through the hole in the door by the latch. He puts his hand through, tries to open it from the inside. เขาก็พยายามที่จะเอามือล้วงเข้าไปเปิดกลอน She sees his hand come through the door. เธอก็เห็นมือลอดเข้ามาในประตู And her heart begins to pound. หัวใจก็เริ่มเต้นแรง She wants to see him. เธออยากจะพบเขา But the mind protests. แต่ว่าสมองก็ต่อต้าน He mustn't see her like this. ต้องไม่เห็นฉันแต่งอย่างนี้ The pounding heart. หัวใจที่เต้น The แรง protesting mind. ความคิดที่ต่อต้าน There's a battle going on inside her. มีการต่อสู้ภายใน Finally, she decides to get up and go open the door. ที่สุดเธอตัดสินใจลุกไปเปิดประตู But first, แต่ว่า go to the cosmetic table. ก็ไปแต่งหน้าก่อน Perfume. น้ำหอม And she goes to the door with her hands dripping with myrrh, with perfume. นะครับมือก็เต็มไปด้วยน้ำหอมนะ And ครับ she opens the door. ก็เปิดประตู He's not there. เขาไปแล้ว He's gone. ไปแล้ว She runs out looking for him. เธอก็วิ่งออกไปตามหาเขา Remember, this is a dream. จำไว้นี่เป็นความฝัน She runs out in the streets looking for him. เธอวิ่งไปตามถนนมองหาเขา The watchmen find her and beat her. คนยามพบเธอก็ตีเธอทุบตีเธอ And she doesn't find him. She loses him in the dream. เธอก็ไม่พบเขาแล้วก็ไม่เจอเขาในความฝันนี่ Can you see the fear of rejection coming through in her dreams? เห็นความกลัวถูกปฏิเสธปรากฏในความฝันนี้ไหม And you wonder, how is this love story going to end? คุณก็สงสัยว่าเรื่องนี้ความรักนี้จะจบยังไง Is this the way it's going to be? นี่เป็นที่จะเกิดขึ้นไหม Then in chapter 6, something happens. แล้วในบทที่6ก็มีบางอย่างเกิดขึ้น Her friends ask her a question. เพื่อนก็ถามคำถามกับเธอ The question is this. คำถามคือ How is your beloved better than other loves? ที่รักของเธอดีกว่าที่รักของคนอื่นยังไง How is your beloved better than other loves? ที่รักของเธอดีกว่ารักอื่นอย่างใด And she answers by singing a song. เธอตอบด้วยการร้องเพลง And it's a song about him. เป็นเพลงเกี่ยวกับที่รักของเธอ And she sings about what he is like. แล้วเธอร้องว่าเขาเป็นอย่างไร And she ends her song with these words. แล้วก็จบเพลงของเธอด้วยข้อความนี้ This is my lover. นี่คือที่รักของฉัน This is my friend. นี่คือเพื่อนของฉัน And something breaks open in her heart. และในใจมีบางอย่างทะลุทะลวงเกิดขึ้น The heart that was locked with fear and doubt breaks open. หัวใจที่ถูกปิดไว้ด้วยความกลัวและความสงสัย And ก็ she เปิดออก sings these words. เมื่อเธอร้องเพลงนี้ I belong to my lover. ฉันเป็นของที่รักของฉัน And his desire is for me. และความปรารถนาของเขาก็คือตัวฉัน Breakthrough. มีการทะลุทะลวงเกิด I ขึ้น belong to him. ฉันเป็นของเขา I'm his. ฉันเป็นของเขา And his desire is for me. และความปรารถนาของเขาคือฉัน His desire is not for the other beautiful women in the city. ความปรารถนาของเขาไม่ใช่ต้องการผู้หญิงสวยๆคนอื่นใน His เมือง desire is for me. ความปรารถนาของเขาก็คือฉัน Yes, I'm dark, but his desire is for me. ใช่ฉันคล้ำแต่ความปรารถนาของเขาคือฉัน He really does love me. เขารักฉันจริง It's a deep love.
เป็นความรักที่ลึ It's ก a real love. เป็นความรักแท้ It's a lasting love. เป็นความรักที่คงทน And that's when the picture changes and you see happening what we read in the beginning from chapter 8 and verse 5. นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เราได้อ่านอันนี้ในบทที่8ข้อ5ในตอนแรก It says it shows her coming out of the wilderness, coming out of the desert, leaning on her lover. เห็นภาพที่เธอออกมาจากถิ่นทุรกันดารและพิงอยู่กับคู่รักของเธอ Just come over here. She and her groom are walking out of the desert. เธอกับเจ้าบ่าวของเธอก็เดินออกจากถิ่นทุรกันดาร They're not walking like this, ไม่ได้เดินข้างกัน side by side. ไม่ได้เดินคู่กันไป They're not walking like this, ไม่ได้ hand เดิน in แบบ hand. นี้ไม่ได้จับมือกัน They're walking out of the desert with her leaning on her lover. เขาเดินแบบนี้อิงกันไป What does that tell you about her love for the lover? อันนี้บอกอะไรคุณเกี่ยวกับความรักของเธอต่อคู่รักของเธอ It says, I trust your love. กำลังบอกว่าฉันไว้ใจความรักของคุณ I give myself to your love. ฉันมอบตัวให้กับความรักของ I surrender to your love. ฉันยอมต่อความรักของคุณ So then she sings again. แล้วเธอก็ร้องเพลงอีก She says, put me like a signet ring on your heart. บอกว่าให้ฉันเหมือนกับดวงตราที่แขวนอยู่ในใจของเธอ It says, wear me on your heart forever. อยู่ประทับตราอยู่ในใจของเธอตลอดไป A ring นะครับเป็น says, I'm yours. มีแหวนนะครับแล้วก็ฉันเป็นของคุณตลอดไป I will love you forever. Wear me like a ring on your heart. นะครับฉันจะรักคุณตลอดไปสวมฉันเหมือนกับสวมแหวนในใจของคุณ And she sings the next verse. She says, my love for you is like a fire. แล้วข้อต่อไปก็จะร้องเพลงต่อไปพูดถึงความรักของฉันต่อคุณเหมือนกับไฟ It's burning so strongly. แล้วก็มันมีความรุนแรงประกายเพลิงที่รุนแรง Even if you poured water on that fire, it will not die. แม้ว่าจะเทน้ำลงไปก็ไม่สามารถดับไฟ If a river flowed over that fire, it will not extinguish it. ถ้าแม่น้ำไหลท่วมไฟนี้มันจะไม่ดับ That's how strong my love is for you. นี่คือความรักที่ฉันมีต่อคุณ She's leaning on her lover. เธออิงอยู่กับคู่รักของเธอ And that's how the story ends. แล้วเรื่องจบแบบนี้ But remember, it's a parable. จำไว้ว่านี่เป็นอุปมา It's telling a story to show us something about Jesus and his church. เป็นการเล่าเรื่องเพื่อให้เราเห็นถึงพระเยซูกับคริสตจักร Jesus has declared that we are his bride. พระเยซูได้ประกาศว่าเราเป็นเจ้าสาวของพระองค์ Every one of us that knows Jesus, he says, I have chosen you to be my bride. เราทุกคนที่รู้จักพระเยซูพระองค์ตรัสว่าพระองค์ได้ทรงเลือกเราเป็นเจ้าสาวของพระองค์ What the bride sang in chapter 8, chapter 7, when she said, I belong to my lover and his desire is for me. We can sing that about Jesus. I belong to him and his desire is for me. สิ่งที่เจ้าสาวได้พูดที่บอกว่าดิฉันเป็นกรรมสิทธิ์ของที่รักของดิฉันและความปรารถนาของเขาก็เจาะจงเอาตัวฉันเราร้องอันนี้ให้กับพระเยซูได้ Remember, this whole story we've just been telling is to explain something about the love between Jesus and his church, us. จำไว้ว่าเรื่องนี้ที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยกำลังพูดถึงพระเยซูกับคริสตจักรคือเรา You see, it's possible to believe
the love of God. เป็นไปได้ที่จะเชื่อในความรักของพระเจ้า It's possible to believe that He died on the cross for you because He loves you. เป็นไปได้ที่เราเชื่อพระองค์สิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่อคุณเพราะพระองค์ทรงรักคุณ And yet you can be living in a spiritual desert. แต่ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดารฝ่ายวิญญาณทะเลทรายฝ่ายวิญญาณ And unfortunately will stay in that desert until you can receive the truth that He really, really, really loves you. เราจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารจนกว่าคุณสามารถยอมรับความจริงว่าพระองค์รักคุณอย่างแท้จริง You see, it's only when you can absolutely receive the truth that He is in love with you that you are able to pour out a heart of love to Him. จะต้องถึงเวลาที่คุณยอมรับความรักของพระองค์พระองค์ทรงรักคุณจริงๆถ้าคุณยอมรับอันนี้ได้คุณถึงจะสามารถเทความรักของคุณให้กับพระองค์ There are so many of God's precious people, มีคนของพระเจ้าจำนวนมาก people that Jesus loved, คนที่พระเยซูรัก find it difficult to receive His love. รู้สึกยากที่จะรับความรักของพระองค์ And therefore find it difficult to express their love to Him. ก็เลยแสดงความรักต่อพระเจ้าได้ยากด้วย Inside they have questions and doubts. ข้างในมีคำถามมีความสงสัย Some even have a fear บางคนมีความกลัว of being rejected by Him ว่าพระองค์จะปฏิเสธคุณ because they failed Him in some way. เพราะว่าได้ทำให้พระองค์ผิดหวังในบางเรื่อง Because they haven't done enough to please Him. เพราะว่าไม่ได้ทำมากพอที่จะทำให้พระองค์พอพระทัย They haven't put enough perfume on. ไม่ได้ใส่น้ำหอมมากพอ They're not dressed properly. ไม่ได้แต่งตัวเหมาะสม They feel unworthy of His love. รู้สึกไม่คู่ควรกับความรักของพระองค์ And so find it difficult to receive the fact that He really, really loves you. เพราะฉะนั้นรู้สึกยากที่จะยอมรับว่าพระองค์รักเขาจริง Some people find it hard to accept His love because of hurts in the past. ๆ บางคนรู้สึกยากที่จะรับความรักของพระองค์เพราะมีบาดแผลในอดีต Maybe there are people sitting here tonight. บางทีคนที่นั่งอยู่ที่นี่ You have been hurt by somebody you expected would love you. คุณถูกกระทำโดยบางคนที่คุณคาดหวังว่าจะรักคุณ It may be a husband อาจจะเป็นสามี or a wife, ภรรยา a parent or a child, พ่อแม่หรือลูก a relative, a friend, ญาติพี่น้องหรือเพื่อน and you expected they would love you, คุณคาดหวังว่าเขาจะรักคุณ but they hurt you. แต่เขาทำให้คุณเสียใจ You expected they would love you, คุณคาดหวังว่าเขาจะรักคุณ but they rejected you. แต่เขาปฏิเสธคุณ You expected they would love you, คุณคาดหวังว่าเขาจะรักคุณ but they disappointed you. แต่เขาทำให้คุณผิดหวัง And you find you're really not able to accept the love of God because of that. พบว่าคุณไม่สามารถรับความรักของพระเจ้าเพราะเหตุการณ์เหล่านี้ I want you to know that God is here to heal that hurt. อยากจะให้คุณรู้ว่าพระองค์อยู่ที่นี่เพื่อจะรักษาบาดแผลนี้ His love will never hurt you. ความรักของพระองค์จะไม่ทำให้คุณบาดเจ็บ His love will never, ever, ever fail you. ความรักของพระองค์ก็จะไม่มีวันที่จะทำให้คุณ Will ผิดหวัง never disappoint you. Yeah. จะไม่มีวันทำให้คุณผิดหวัง He waits for you to lean upon Him พระองค์คอยคุณที่จะอิงแอบพระองค์ as your lover. ให้พระองค์เป็นคู่รักของคุณ You see, you may find it easy to lean on Him as your Savior. คุณอาจจะรู้สึกง่ายที่จะพิงพระองค์ในฐานะพระผู้ช่วยให้รอด You may find it easy to lean on Him as your teacher. ที่จะอิงพระองค์ในฐานะผู้สอนคุณ You can find it easy to lean on Him as your helper. รู้สึกง่ายที่จะพิงพระองค์ในฐานะผู้ช่วย or as your counselor, หรือเป็นที่ปรึกษา or as your healer.
หรือเป็นผู้บำบัดรักษาคุณ But you know what He really wants? แต่รู้ไหมพระองค์ต้องการอะไรมากที่สุด He wants you to come to the place where you can lean on Him as your lover. แต่ว่าพระองค์ต้องการให้คุณมาถึงจุดที่คุณสามารถที่จะอิงแอบแนบพระองค์นั้นในฐานะคู่รัก Because you know in your heart He really, really, really loves you. เพราะในใจของคุณรู้จริงๆว่าพระองค์รักคุณจริง You can trust His love. ๆคุณสามารถวางใจความรักของพระองค์ And so you can give yourself fully to His love. เพราะฉะนั้นคุณสามารถมอบตัวของคุณทั้งสิ้นให้กับพระองค์ And you can say, Lord, put me like a signet ring on your heart. I am yours forever. แล้วคุณสามารถบอกว่าพระเจ้าข้าพระองค์ขอเป็นแหวนตราของพระองค์ And my love for you will be like a fire that many waters will not be able to และ extinguish. ความรักของข้าพระองค์ต่อพระองค์นั้นน้ำมากหลายก็ไม่สามารถดับความรักนี้ได้ People don't let the hurts and the fears and the disappointments that you've experienced in the past keep you from experiencing the true, real love of Jesus Christ for you. อย่าให้ความเจ็บปวดความผิดหวังในอดีตทำให้คุณไม่สามารถรับเอาความรักที่พระองค์มีให้กับคุณ I want to say this again to the men here. อยากจะพูดกับผู้ชายอีกครั้งหนึ่ง Let God break your heart ให้พระเจ้าทำให้หัวใจของคุณแตกสลาย with love. ด้วยความรัก Let Him bring you to the place of weeping ให้พระเจ้าทำให้คุณร้องไห้ because of the way He loves you. เพราะวิธีที่พระองค์รักคุณ Let Him teach you how to pour out a heart of love to Him. ให้พระเจ้าสอนคุณที่คุณจะเทความรัก And it's บรรยายความรักของคุณให้กับพระเจ้า See, it all starts with you seeing He really, really does love you so much. มันเริ่มต้นด้วยการที่เราเข้าใจว่าพระเจ้ารักคุณมากจริง That verse we read in the beginning from Ephesians chapter 3, 17 and 18. ๆพระคัมภีร์ในเอเฟซัสบทที่3ข้อ17 18ที่เราอ่านในตอนแรก It says we have been rooted in love. บอกว่าเราได้อย่างรากมั่นคงในความรัก We have a foundation of love. เรามีรากฐานของความรัก But listen to what Paul says then. แล้วเปาโลว่าอย่างนี้ He says, I'm praying that you will be able to grasp how big this love is that He has for us. ข้าพเจ้าอธิษฐานเพื่อท่านจะมีความเข้าใจว่าความรักนี้ที่พระองค์มีต่อเรานั้น That ยิ่งใหญ่เพียงใด you will be able to see something of the width and the length and the height and the depth of this love that is beyond fully knowing. เพื่อคุณจะสามารถเข้าใจความลึกความกว้างความสูงและความยาวของความรักของพระเจ้านี้ It's so big. ใหญ่มาก It's so big. ใหญ่มาก He is busy loving you now, this moment. พระองค์ยุ่งกับการรักคุณในเวลานี้ Whatever you've done or haven't done, ไม่ว่าคุณทำอะไรหรือไม่ได้ทำอะไร whatever successes or failures, ไม่ว่าความสำเร็จหรือล้มเหลวอะไรก็ตาม He is busy loving you now with a love that is too big for us to understand. พระองค์ยุ่งอยู่กับการรักคุณด้วยความรักที่ใหญ่เกินกว่าที่เรา He's จะเข้าใจ calling you to receive that love and lean on Him as your lover. พระองค์เรียกให้คุณมารับความรักนี้ แล้วก็พิงที่พระองค์ในฐานะคู่รัก Will you do that? ทำไหม Just close your eyes. หลับตานะครับ ให้เราหลับตา If you've been carrying a wound around with you inside ถ้าว่าคุณมีบาดแผลอยู่ภายในตัวคุณ because somebody you hoped would love you เพราะคนที่คุณหวังว่าจะรักคุณ rejected you. ได้ปฏิเสธคุณ Maybe someone abused you. บางคนทำร้ายคุณ Don't let that stop you
enjoying the love of God. อย่าให้สิ่งนั้นหยุดคุณในการที่จะรับความรักของพระ Just เจ้า let His love come in and heal that wound. ให้ความรักของพระองค์เข้ามาและบำบัดรักษาบาดแผล Father, I ask you to do that now. In Jesus' name, I ask for your Spirit to move through this gathering. พระเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานที่พระองค์จะทำเช่นนี้เวลานี้ Father, ขอพระวิญญาณของพระองค์ทำสิ่ง you see the tears, Father. พระเจ้าพระองค์ทรงเห็นน้ำตาที่ไหลออกมา You hear the sighs. พระองค์ได้ยินเสียงถอนหายใจ You see the pain ได้เห็นความเจ็บปวด of people that have been hurt, ของคนที่ถูกทำร้าย who have been rejected. คนที่ถูกปฏิเสธ And I ask you now to come in and bring healing by your love. เวลานี้ข้าพระองค์อธิษฐานที่พระองค์เสด็จมาและนำการบำบัดรักษาด้วยความรักของพระ Yours อง is ค์ the only love that can heal those wounds. ความรักของพระองค์เป็นรักเดียวเท่านั้นที่สามารถบำบัดบาดแผลนั้นได้ And like the bride of Solomon, เหมือนกับเจ้าสาวของโซโลมอน I ask, Father, you will help them now to lean on you as the lover. พระบิดาข้าพระองค์ขอพระองค์ที่จะให้เขาอิงพระองค์ในฐานะคู่รัก Just tell him where you are from your heart. ให้คุณบอกพระเจ้าว่าคุณเป็นอย่างไรจากใจของคุณ Lord, I give myself fully to you. พระเจ้าข้าพระองค์มอบตัวทั้งสิ้นให้กับพระองค์ I know I can trust your love. ข้าพระองค์รู้ว่าข้าพระองค์สามารถไว้ใจความรัก I know you will never stop loving me. ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์จะไม่หยุดรักข้า I พระ know องค์ your love for me is faithful. ข้าพระองค์รู้ว่าความรักของพระองค์นั้นสัตย์ซื่อ And I give myself fully to your love now. ข้าพระองค์มอบตัวเองทั้งสิ้นให้กับความรักของพระองค์ I lean on you as my lover. ข้าพระองค์พิงพระองค์ในฐานะคู่รัก Just let God work that healing in your heart. ให้พระเจ้าทำการบำบัดบาดแผลในใจของคุณ Men, ผู้ชาย would you pray this simple prayer? ผู้ชายนะครับอธิษฐานตามนี้ Lord, พระเจ้า break my heart with your love. ทำให้หัวใจของข้าพระองค์แตกสลายด้วยความรักของพระองค์ Please break my heart with your love. ขอทำให้หัวใจของข้าพระองค์แตกสลายด้วยความรักของ I don't just want to love you from a distance. ข้าพระองค์ไม่อยากรักพระองค์จากที่ห่างไกล I don't just want love to be something I believe as a doctrine. ข้าพระองค์ไม่ต้องการให้ความรักเป็นเพียงสิ่งที่เชื่อว่าเป็นหลักข้อเชื่อ I want to experience your love intimately. ข้าพระองค์ต้องการมีประสบการณ์ความรักของพระองค์อย่างลึก I ซึ้ want ง to experience what it is to be in love with you. ต้องการมีประสบการณ์ว่าการหลงรักพระองค์นั้นเป็นอย่างไร I want your love to take over my life. ข้าพระองค์ต้องการให้ความรักของพระองค์ยึดครองครอบครองชีวิตของข้าพระองค์ So I give you a green light to break my heart with your love. เพราะฉะนั้นข้าพระองค์อนุญาตให้พระองค์ทำให้หัวใจของข้าพระองค์แตกสลาย Because only that broken heart เพราะว่าหัวใจที่แตกสลายเท่านั้น will experience true healing. ที่จะได้รับการบำบัดรักษาที่แท้ In Jesus' name. ในนามพระเยซู We're going to do something here tonight คืนนี้เราจะทำบางอย่าง that is a prophetic sign. เป็นสัญลักษณ์ในการเผยพระวจนะ You see the material running down the center aisle. เห็นมีผ้าอยู่ตรงกลาง This blue material represents the river of life. สีฟ้าเป็นแม่น้ำแห่งชีวิต Revelation chapter 22. ในวิวรณ์บทที่ 22 It says there's a river of life flowing from the throne of God. บอกว่ามีแม่น้ำแห่งชีวิตไหลมาจากพระที่นั่งของพระเจ้า God has called us to live our lives in His river. พระเจ้าได้เรียกเราที่จะใช้ชีวิตในแม่น้ำของพระองค์
In Ezekiel 47, ในเอเสเคียลบทที่ 47 Ezekiel saw a picture of a river flowing from the temple of God. เอเสเคียลเห็นภาพแม่น้ำไหลออกมาจากวิหารของพระเจ้า And God told him to go into the river and to measure. แล้วพระเจ้าเรียกให้เขาเข้าไปในแม่น้ำนั้นแล้วก็วัด 450 meters. 450 เมตร The water was as deep as his ankles. ก็น้ำลึกเท่ากับตาตุ่ม Another 450 meters. อีก 450 เมตร The water came to his knees. น้ำก็ลึกเท่ากับเข่า Another 450 meters. The water came to his waist. อีก 450 เมตร Another ลึกเท่ากับเอวของเขา 450 meters. อีก 450 เมต The ร water was over his head. ก็สูงกว่าหัวเขาละ He had to swim in it. เขาจะต้องว่ายน้ำ The thing is this, as we live in God's river, we are constantly moving deeper in Him all the time. เมื่อเราใช้ชีวิตอยู่ในแม่น้ำของพระเจ้าเราจะลงลึกในพระองค์ตลอดเวลา God's มากขึ้น plan is not that we stay at the same level the rest of our lives. แผนการของพระเจ้าไม่ใช่ให้เราอยู่ระดับเดิมตลอดชีวิต He wants us to go deeper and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  deeper in Him all the time. พระองค์ต้องการให้เราลงลึกมากขึ้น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  ตลอดเวลา Every one of us are going to walk along this material เพราะฉะนั้นเราทุกคนก็จะเดินบนผ้านี้ that represents the river of God. ที่เป็นสัญลักษณ์หมายถึงแม่น้ำของพระเจ้า And we're going to tell God this. แล้วเราจะพูดกับพระเจ้า Lord, I'm going to move deeper and deeper and deeper and deeper in you. พระเจ้าข้าพระองค์จะลงลึกมากขึ้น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 ในพระอง We're ค์ not going to ask Him. เราจะไม่ขออะไร We're going to declare. เราจะประกาศ I'm going to move from this camp. I'm going to move deeper and deeper and deeper and deeper in the river of God. I'm going to move deeper and deeper and deeper in Him. เราจะประกาศว่าจากค่ายนี้ข้าพระองค์จะลงลึกมากขึ้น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  I'm not going to stay at this level. จะไม่อยู่ในระดับเดิม So declare it in faith. เพราะฉะนั้นประกาศด้วยความเชื่อ Declare it before God. ประกาศต่อพระเจ้า Declare it before one another. ประกาศต่อหน้าคนอื่น I'm going to move deeper ผมจะลงลึกมากขึ้ and น deeper มากขึ้น and deeper มากขึ้น and deeper. และมากขึ้น There's another piece of material that's white. มีผ้าขาวด้วย Someone's going to hold that material up. จะมีคนชูผ้าขาวนั้นขึ้น So we're going to be walking in the river. เพราะฉะนั้นเราจะเดินในแม่น้ำ That white material is bridal material. ส่วนผ้าขาวนั้นเป็นผ้าที่พูดถึงการเป็นเจ้าสาว When we walk in the river, we're walking in the love of God. เมื่อเราเดินในแม่น้ำของพระเจ้าเราเดินในความรักของพระเจ้า The river of God, the love of God, the river of God, the love of God. แม่น้ำของพระเจ้าความรักของพระเจ้าแม่น้ำของพระเจ้าความรักของพระเจ้า When we move deeper and deeper in the river, we move deeper and deeper in the love of God. เมื่อเราลงลึกมากขึ้นมากขึ้นในแม่น้ำแล้วก็ลงลึกมากขึ้นในความรักของพระเจ้า So we're going to declare, I'm going to move deeper and deeper in Him. เราจะประกาศว่าผมหรือฉันจะลงลึกมากขึ้นมาก And ขึ้น I'm ใน going พระ to องค์ love Him more and more. เราจะรักพระองค์มากขึ้นมากขึ้ I'm น going to move deeper and deeper and love Him more and more. I'm going to move deeper and deeper and love Him more and more. I'm going to move deeper and deeper and I'm going to love Him more and more. ผมจะลงลึกมากขึ้นมากขึ้นและรักพระองค์มากขึ้นมากขึ้น Are ล you งลึก ready? มากขึ้นมากขึ้นและรักพระองค์มาก Are ขึ้น you ready to declare that? พร้อมจะประกาศอย่างนี้ไหม To declare that to heaven? ที่จะประกาศ To กับฟ้าสวร declare รค์ that to one another? ประกาศให้คนอื่น To declare that to yourself? ประกาศให้กับตัวเอง Here's how we're going to do it. เราจะทำอย่างนี้นะครับ I'm going to ask that everyone please remove your shoes, leave them by your seat. นะครับขอทุกคนถอดรองเท้าไว้ที่เก้าอี้ Those in this side, if you can come to your right and form a single line and come round this way. Those of you on that side, if you can move to your left, form a single line and come down that way where Kuntawet is. ฟังนะครับ
คนที่อยู่ฝั่งนี้นะครับออกไปด้านข้างแล้วก็เรียงหนึ่งนะครับคนที่อยู่ด้านนี้ไปฝั่งโน้นแล้วก็เรียงหนึ่งเหมือนกันเรียงแถวเรียงหนึ่ง Then you're going to walk in single file down this blue material. แล้วคุณก็จะเดินบนแม่น้ำนี้แถวเดียวนะครับแถวเดียวไม่ใช่สองแถวแถวเดียว While you are walking through here, ฟังนะครับฟังนะครับฟังนะครับขณะที่คุณเดินไป there will be some people จะมีบางคน that are standing on the sides. ที่อยู่ด้านข้างของคุณ And when you walk through and you speak those words, I will go deeper, I will love you more. I will go deeper. As you speak that, there will be people on the sides that are praying that into your life, saying, Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, do that, Lord, do that, Lord. You don't stand a chance. ขณะที่คุณเดินไปนะครับและประกาศว่าจะลงลึกมากขึ้นและรักพระเจ้ามากขึ้นจะลงลึกในแม่น้ำของพระเจ้ามากขึ้นและรักพระเจ้ามากขึ้นจะมีคนอยู่ข้างๆคุณจะอธิษฐานให้สิ่งนี้สำเร็จบอกใช่พระเจ้าใช่พระเจ้าให้เป็นเช่นนั้นเถิดให้เป็นเช่นนั้นเถิด Now this is important. Listen please everyone. ขอทุกคนฟังนะครับฟังทางนี้หันมาทางนี้นะครับหันมาทางนี้ฟังทางนี้ No quiet people. ไม่มีใครเงียบๆนะครับ No quiet people walk through this river. ไม่มีใครเดินไปเงียบ Every person ๆทุกคน begin to speak out as soon as your feet touch the water. เมื่อเท้าของคุณเหยียบน้ำ I will go deeper. I will love him more. ฉันจะลงลึกมากขึ้นฉันจะรักพระองค์มากขึ้น I want to suggest as a prophetic sign อยากจะเสนอว่านี่เป็นหมายสำคัญ that the sound from your heart will get louder the deeper you go. Amen. ให้เสียงในใจของคุณเนี่ยดังขึ้นดังขึ้นเมื่อคุณไปลึกมากขึ้นมากขึ้น So if you start something like I will go deeper, I will love more. I will go deeper, I will love more. By the time you get to the end, I will go deeper, I will love more. นะครับคุณเริ่มต้นด้วยเสียงค่อยๆแล้วเมื่อคุณไปมากขึ้นมากขึ้นเสียงจะดังขึ้นดังขึ้น This is prophetic. นี่เป็นการเผยพระชนะ There is so much power working against you to stop you going stronger and deeper in the Lord and in His love. จะมีอำนาจที่รุนแรงมากที่จะขัดขวางคุณในการที่จะลงลึกมากขึ้นในพระเจ้าและรักพระเจ้ามากขึ้น And tonight this is a prophetic sign. We will not grow weaker. We will grow stronger. คืนนี้เป็นหมายสำคัญเราจะไม่อ่อนลงแต่เราจะแรงมากขึ้น We will go deeper. We will love more. We will go deeper. We will love more. เราจะลงลึกมากขึ้นเราจะรักมากขึ้น Okay. โอเค Hallelujah. Let's hear the noise. Begin to walk. Which side go first Oh, just join in into one queue. นะครับเดี๋ยว Just join พอ into one. เดี๋ยวพอรวมกันนะครับก็เป็นแถวเดียวนะค่อยๆไป ไป ประกาศ เรื่อยๆ นะครับประกาศไปประกาศเสียงดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นฉันจะลงลึกมากขึ้นฉันจะรักมากขึ้นฉันจะลงลึกมากขึ้นฉันจะรักมากขึ้นเข้าไปเลยเข้าไปเลยลูกเข้าไปเลยครับเข้าไปแทรกเข้าไปลูก